สัญญากับแม่ได้ไหมทูกว่าจะอยู่ช่วยดูแลพี่สิงหาเขาทำไมแม่ถึงพูดแบบนั้นล่ะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายบางอย่างกับสิงหาความพิเศษของทูกน่าจะช่วยสิงหาได้จิตบริสุทธิ์ก็จะมีอยู่3ประเภทก็คือ1เป็นจิตที่ยังไม่มีการปรุงแต่งยังไม่มีเรื่องของเหตุผลเข้ามาอย่างที่2คือเป็นจิตที่เป็นบุญบารมีเก่ามันก็เลยทำให้ด้วยความที่เขาเคยมีบุญมีบารมีมาก่อนมีทำกรรมดีมาก่อนในชาติที่แล้วแล้วมันยังหลงเหลืออยู่มันก็ทำให้เขาสามารถที่จะสื่อสารหรือว่ารับสิ่งที่มันอยู่ภพที่ไม่ใช่ภพเดียวกับเราภพคู่ขนานอะไรอย่างเงี้ยฮะและอีกอันหนึ่งก็คือถ้าสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่เนาะก็จะพัฒนาไอ้จิตบริสุทธิ์เนี้ยผ่านสิ่งที่เขาเรียกว่าการนั่งสมาธิหรือว่าการเข้ายานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นผลพลอยได้มากกว่าเช่นพอนั่งสมาธิไปเรื่อยๆจิตบริสุทธิ์เนาะได้มีญาณมีทิพจักขุมีตาทิพอะไรอย่างเงี้ยมีหูทิพมันก็เป็นเรื่องของผลพลอยได้ทีนี้ถ้าเรานั่งสมาธิมันคือการจับจิตให้มันนิ่งเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการคิดฟุ้งซ่านมันจะไม่มีพอไม่ได้คิดฟุ้งซ่านสิ่งที่มันเข้ามากระทบจิตเรามันก็จะเป็นสิ่งที่ผ่านกระบวนความคิดไปเลยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการตีความได้ทันทีก็อาจจะเห็นเป็นผีเห็นเป็นเทวดาอะไรพวกนี้สิ่งที่เขาเรียกว่าโอปปาติกะคือสิ่งที่เราสามารถบางทีเราสามารถเชื่อมต่อกันได้เองสิได้เห็นในสิ่งที่บ่อยากเห็นได้ยินในสิ่งที่เองบ่อยากได้ยินต่อไปนี้เองชื่อว่าผู้น้องทูบในเรื่องเนี่ยคือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์วิเศษอยู่แล้วเขาเห็นผีมาตั้งแต่เด็กคือเขาแบบหลังจากหลวงปู่มรณภาพไปเนี่ยก็คือพอไม่มีหลวงปู่ก็จะเห็นผีมากมายในชีวิตประจำวันเขาก็ต้องแบบพยายามเอาชีวิตรอดให้ได้ก็คือไปหาพี่สิงหาทูบทูบทูบอย่างไอ้ตัวทูบตัวละครคือนายเอกของเราใช่ไหมที่ชื่อทูบเนาะเขาเห็นผีตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็ยังเห็นอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เราก็อาจจะอธิบายได้ว่าการเห็นผีตั้งแต่เด็กมันอาจจะเป็นเรื่องของจิตบริสุทธิ์ตามธรรมชาติก็เลยจูนสื่อกับไอ้พวกช่องทางพิเศษเหล่านี้ได้แต่การที่เขาโตขึ้นแล้วเขาก็ได้รับการสั่งสอนเรื่องเหตุผลเรื่องตรรกะอะไรพวกนี้แต่เขายังเห็นอยู่แสดงว่าเขาเป็นคนที่น่าจะมีบุญบารมีเก่ามาด้วยเพราะในเรื่องคือทูบไม่ได้เป็นคนที่นั่งสมาธิหรือว่าฝึกญาณอะไรเนาะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของจิตบริสุทธิ์ตั้งแต่เด็กแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของบุญบารมีที่ตัวทูบเคยมีมาตั้งแต่ชาติภพที่แล้วผีที่ผมเห็นมันไม่ใช่สารเคมีในสมองที่พี่เซพูดนะครับผีมันน่ากลัวจริงๆมึงจะเปลี่ยนดีๆหรือให้กูเปลี่ยนให้และอีกหัวข้อหนึ่งถ้าเราเคยอ่านในพระไตรปิฎกเนาะเราจะเห็นคอนเซ็ปต์หรือการคำสอนเกี่ยวกับเรื่องจิตประภัสราใช่ไหมฮะจิตประภัสราก็คือจิตที่มันมีความสว่างไสวมันก็คือจิตที่บริสุทธิ์นี่แหละจิตที่บริสุทธิ์ไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่ากิเลสหรือไม่มีมลทินให้เราคิดอย่างนี้ไอ้จิตประภัสราเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลาถ้าพี่จะยกตัวอย่างให้คิดว่าพระอาทิตย์เวลาเมฆมาบังแสงเขาจะหายแต่ไม่ได้หมายความว่าหลังเมฆไม่มีพระอาทิตย์ถูกไหมเมื่อไหร่ที่เมฆหรือไอ้พวกกิเลสพวกมลทินมันผ่านไปจิตมันก็ยังบริสุทธิ์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของจิตบริสุทธิ์พวกเรามีจิตบริสุทธิ์ทุกคนแต่ตอนนี้มันไม่บริสุทธิ์เพราะว่าเราคิดเรื่อง
เอ้ยฉันต้องมาถ่ายรายการวันนี้ฉันอยากกินบุฟเฟ่ต์วันนี้ฉันอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันเหมือนกับเมฆที่ลอยมาบังพระอาทิตย์แต่ให้จำไว้เสมอว่าพระอาทิตย์อ่ะมันไม่ได้หายไปไหนเมื่อไหร่ที่เมฆมันผ่านไปพระอาทิตย์ก็ส่องแสงเหมือนเดิมและอีกอันหนึ่งคือตัวจิตประภัสสระนี่พอบอกว่าเป็นจิตบริสุทธิ์เราจะคิดว่าเอ้ยเหมือนกับนิพพานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนนะฮะให้คิดอันนี้ให้คิดเป็นเหมือนว่าชีวิตเรามันเหมือนแก้วแล้วใส่น้ำไว้จิตประภัสสระมันคือน้ำที่ไม่ขุ่นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราโยนไอ้พวกโคลนอะไรลงไปอ่ะไอ้ตะกอนมันก็ฟุ้งขึ้นมาอันนี้แหละก็คือจิตมันไม่ประภัสสระละจิตมันขุ่นมัวแล้วแต่นิพพานอ่ะให้คิดว่าเป็นการยกแก้วน้ำอ่ะแล้วสาดน้ำทิ้งไปเลยข้างในไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลือตัวน้ำไม่เหลือตัวโคลนไม่เหลืออะไรทั้งสิ้นเป็นแค่แก้วเปล่าๆเพราะฉะนั้นมันเป็นคนละคอนเซปต์กันฮะ ผมขอโทษนะครับพี่สิงหาทำให้พี่ไม่สบายใจอะ ไม่หรอก น้องสาวกู มีอะไรที่เหมือนมึง ไม่สา ทำไม ทำไมพี่ไม่เชื่อหนู ทำไม พี่เชื่อหนู ถ้าพี่เชื่อ หนูก็คงไม่ตาย ไอ้สา หนูจะไปไหนน้องป่วยไม่ไหวแล้วนะอย่างนี้มึงจะเป็นบ้า พูดบ้าๆแบบ แม่อะไรบ้า ทำไมพี่ไม่เชื่อหนู หนูบอกให้ไปอยู่